ท่านผู้เจริญในธรรมทั้งหลายธรรมวินัยจากพระโอษฐ์ธรรมะเพื่อความพ้นทุกข์บรรยายโดยพระอาจารย์คึกฤทธิ์โสติพโลวัดนาปากโพงช่วงวันนี้ก็จะนำพุทธวจนะบทที่พระองค์ตรัสไว้ที่อยู่ในช่วงตรัสรู้นะเวลาเราไปสังเวชนียสถาน4นะสถานที่ตรัสรู้ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่เป็นหนึ่งใน4สถานที่ที่พระองค์ให้ความสำคัญทดลองใส่คำว่าเนรัญชราแล้วก็ให้โปรแกรมสืบค้นออกมานะก็จะมีอยู่พอสมควรนะในฝั่งแม่น้ำเนรัญชราซึ่งเป็นสถานที่ที่พระเจ้านะประทับนั่งใต้ต้นโพนะตรัสรู้นะและในระหว่างนั้นก็มีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นมากพอสมควรก็จะยกมาให้พอเป็นสังเขปนะบทนี้จะตรัสเกี่ยวกับเรื่องของมารตรัสรู้ใหม่ๆปุ๊บมารมาทูลขอปรินิพพานเลยนะแม่นะเกือบไม่ได้แสดงธรรมอะไรแล้วนะมารนี่หาช่องตลอดพระเจ้าบอกดูก่อนอานนท์สมัยหนึ่งแรกตรัสรู้พักอยู่ที่ต้นไม้อาชัปปาลานิโครธนะริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชราในอุรุเวลาประเทศครั้งนั้นมารผู้มีบาปเข้าไปหาเราถึงที่อยู่นะยืนอยู่หน้าที่ควรส่วนแล้วกล่าวว่าขอพระผู้มีพระภาคจงปรินิพพานณบัดนี้เถิดขอพระสุคตจงปรินิพพานในบัดนี้เป็นเวลาปรินิพพานของพระผู้มีพระภาคเมื่อมารกล่าวอย่างนี้แล้วเราได้ตอบว่าดูก่อนมารผู้มีบาปภิกขุผู้เป็นสาวกของเรายังไม่เฉียบแหลมยังไม่ได้รับคำแนะนำยังไม่แกล้วกล้ายังไม่เป็นผู้หูสูตรยังไม่ทรงธรรมไม่ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมไม่ปฏิบัติชอบไม่ปฏิบัติตามธรรมที่เรียนกับอาจารย์ของตนแล้วยังบอกแสดงบัญญัติแต่งตั้งเปิดเผยจำแนกกระทำให้ง่ายไม่ได้ยังแสดงธรรมมีปาฏิหาริย์ข่มขี่ปรับปวาทะที่เกิดขึ้นให้เรียบร้อยโดยทำไม่ได้เพียงใดเราจักยังไม่ปรินิพพานเพียงนั้นนะแล้วก็ตัดภิกขุณีอุบาสกอุบาสิกานะด้วยถ้อยคำอย่างเดียวกันนะก็คือกล่าวทั้งพุทธบริษัทเลยว่าถ้ายังไม่เข้มแข็งเป็นปึกแผ่นยังไม่มีความเฉลียวฉลาดพอที่จะข่มขีวาทะอันเป็นข้าศึกได้เนี่ยพระองค์ก็จะยังไม่ปรินิพพานอีกครั้งหนึ่งหลังจากตรัสรู้ใหม่ๆใกล้ฝั่งแม่น้ำเนรัญชราเหมือนกันพระองค์ก็พักผ่อนอยู่ในที่หลีกเล้นเกิดความปริวิตกในพระทัยอย่างนี้ว่าโอ้เราเป็นผู้พ้นจากทุกขละกิริยานั้นแล้วโอ้สาธุเราเป็นผู้พ้นแล้วจากทุกขละกิริยาอันไม่ประกอบด้วยประโยชน์นั้นโอ้สาธุเราเป็นสัตว์ที่บรรลุโพธิญาณแล้วเมื่อพระองค์ปริวิตกในพระทัยอย่างนี้มารก็มาบอกอีกว่าให้พระศาสดาเนี่ยหลีกออกจากตบะนะบอกมานพทั้งหลายย่อมบริสุทธิ์ด้วยการบำเพ็ญตบะใดท่านหลีกจากตบะนั้นเสียแล้วท่านเป็นผู้ไม่บริสุทธิ์มาสำคัญตนว่าบริสุทธิ์
ท่านพลาดจากมรรคาแห่งความบริสุทธิ์เสียแล้วมารก็มาเย้ยหยันเพราะคิดว่าพระเจ้าเนี่ยยังไม่ได้ตรัสรู้นะเพราะเห็นว่าหลีกจากทุกขกิริยาที่ท่านบำเพ็ญมานะพระองค์ก็เลยตอบว่าตบะอื่นๆอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ประกอบด้วยประโยชน์ตบะทั้งหมดหาอำนวยประโยชน์ให้ไม่ดุจไม้แจวหรือไม้ถอไม่อำนวยประโยชน์บนบกฉะนั้นเราจึงเจริญมรรคคือศีลสมาธิและปัญญาเพื่อความตรัสรู้เป็นผู้บรรลุความบริสุทธิ์อย่างยอดเยี่ยมแล้วดูก่อนมารผู้กระทำซึ่งที่สุดตัวท่านเป็นผู้ที่เรากำจัดได้เสียแล้วนะเพราะนั้นตบะอย่างอื่นเนี่ยพระองค์เปรียบเหมือนไม้พายหรือที่ถอเรือเนี่ยที่มันเอาไปใช้บนบกไม่เกิดประโยชน์นะมันมีประโยชน์เฉพาะในน้ำดังนั้นความเพียรที่เรากระทำลงไปเนี่ยก็ให้ดูว่ามันเป็นไปตามอริยมรรคในองค์ 8หรือเปล่าเป็นทางสายกลางเป็นมัชฌิมาปฏิปทาไหมนะถ้ามันไม่ใช่เนี่ยมันก็ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ดังนั้นพระองค์เคยบอกไว้อีกที่หนึ่งว่าถ้าขี้เกียจในธรรมะที่ไม่มีประโยชน์เนี่ยนะก็จะเจริญแต่ถ้าขี้เกียจในธรรมะที่ประกอบด้วยประโยชน์เนี่ยไม่เจริญนะในธรรมะที่ประกอบด้วยประโยชน์เนี่ยต้องขยันอย่าขี้เกียจถ้าขี้เกียจในธรรมะที่ประกอบด้วยประโยชน์คือตัวอริยมรรคมีองค์ 8เนี่ยก็จะไม่เจริญนะไม่หลุดพ้นเพราะนั้นคนมักจะชอบพูดว่าให้ทำความเพียรเลยแต่ทำอย่างไรล่ะนะเราก็อยากทำความเพียรเพื่อการหลุดพ้นเหมือนบุรุษตกน้ำ7 จำพวกพระเจ้าตรัสอุปมาโสดาบันเนี่ยต้องเห็นฝั่งก่อนนะลอยตัวอยู่ได้แล้วเหลียวดูรอบๆคือรู้ทิศทางก่อนไม่ใช่ทิศทางยังไม่รู้เลยก็เพียรว่ายแต่ว่ายออกจากฝั่งหรือว่ายขนานฝั่งมันก็เข้าฝั่งไม่ได้ดังนั้นอุปมาเรื่องนี้นี่ให้ความชัดเจนมากเรื่องของทิศทางดังนั้นโสดาบันเนี่ยจะต้องละวิจิกิจฉาคือความสงสัยลังเลในเส้นทางให้ได้มรรคและปฏิปทานะโสดาบันต้องเข้าใจเรื่องกรรมอย่างถูกต้องละว่าเพราะทำอะไรจึงได้ผลอะไรกรรมไม่ได้เกิดจากผู้อื่นบันดาลตนเองบันดาลทั้งตนเองทั้งผู้อื่นหรือเกิดขึ้นมาเองลอยๆโดยปราศจากสาเหตุเนี่ยทิฏฐิในเรื่องกรรมของโสดาบันเนี่ยเขาจะชัดเจนดังนั้นถ้าเราจะเป็นอริยบุคคลขั้นโสดาบันเนี่ยความเชื่อเหล่านี้เราก็ต้องชัดเจนนะถ้าเรายังไม่ชัดเจนในองค์ความรู้ของพระศาสดามันก็จะเป็นแค่สัมมาทิฏฐิเบื้องต้นซึ่งก็ยังจัดอยู่ในฝักฝ่ายของปุถุชนนะยังไม่พ้นทุกขติไปได้อีกพระสูตรหนึ่งที่เนรัญชลาเหมือนกันบอกมารผู้มีบาปติดตามพระผู้มีพระภาคคอยมุ่งหาช่องหาโอกาสสิ้น7 ปีก็ยังไม่ได้ช่องภายหลังได้เข้าไปหาพระผู้มีพระภาคแล้วกราบทูลว่าท่านถูกความโศกทับถมหรือจึงได้มาซบเซาอยู่ในป่าอย่างนี้พระเจ้ามีปกติเสพเสนาสนะในป่ามารก็เลยบอกว่าท่านมีความทุกข์ความโศกเหรอเลยมาอาศัยอยู่ในป่านะท่านเสื่อมจากทรัพย์เครื่องปลื้มใจแล้วหรือว่ากำลังปรารถนาอยู่นะท่านได้ทำความชั่วอะไรไว้ในบ้านหรือเหตุไรท่านจึงไม่ทำมิตรภาพกับชนทั้งปวงเล่าหรือว่าท่านทำมิตรภาพกับใครๆไม่สำเร็จก็มีค
พูดที่เย้ยหยันนะมากมายพระศาสดาตอบว่าดูก่อนมารผู้เป็นเผ่าของบุคคลผู้ประมาทแล้วเราขุดรากของความเศร้าโศกทั้งหมดแล้วไม่มีความชั่วไม่เศร้าโศกเพ่งอยู่เราชนะความติดแน่นกล่าวคือความโลภในภพทั้งหมดเป็นผู้ไม่มีอาสวะเพ่งอยู่นะมารกล่าวว่าถ้าในใจของท่านยังคล้องอยู่ในสิ่งที่ชนทั้งหลายกล่าวว่าสิ่งนี้เป็นของเราว่าสิ่งนี้เป็นเราสมณะท่านจักไม่พ้นจากเราไปได้พระศาสดาตอบว่าสิ่งที่ชนทั้งหลายกล่าวว่าเป็นของเรานั้นย่อมไม่เป็นของเรานะสิ่งที่ชนทั้งหลายกล่าวว่าเป็นเราก็ไม่เป็นเราเหมือนกันนะอันนี้อะไรเนตังมะมะเนโสมัสมิเห็นนะแน่มารผู้มีบาปท่านจงทราบอย่างนี้เถิดแม้ท่านก็จักไม่เห็นทางของเราเพราะมารยังพอใจในจิตมโนวิญญาณอยู่นะมารย่อมไม่มีทางที่จะเห็นนิพพานได้แน่นอนหรือพระองค์เรียกว่าวิญญาณังอนิทัสสนังที่วิญญาณรู้แจ้งไม่ได้นั่นก็คืออสังคตาธาตุนะหรือวิมุตติหรือนิพพานเป็นที่ไม่มีวิญญาณไม่มีนามรูปนามรูปวิญญาณเนี่ยดับสนิทในสิ่งนี้ดังนั้นสิ่งที่เรามีทั้งหมดณเวลาเนี้ยจะไม่มีในนิพพานเพราะสิ่งที่เรามีทั้งหมดนั้นเป็นธรรมชาติที่เกิดปรากฏนะเสื่อมปรากฏและมีความดับแต่ธรรมชาติที่พระเจ้าได้เข้าถึงเนี่ยมีคุณสมบัติคือไม่ปรากฏการเกิดนะแต่เป็นของมีอยู่แต่ของมีอยู่นั้นเนี่ยไม่ปรากฏการเกิดและสองไม่ปรากฏความเสื่อมและสามไม่ตั้งอยู่ไม่มีภาวะอย่างอื่นปรากฏนะแต่เป็นธรรมชาติที่มีอยู่ไม่ได้ขาดศูนย์นะดังนั้นธรรมชาติคือมรรคผลนิพพานไม่ได้ขาดศูนย์พระผู้มีพระภาคจึงตรัสยืนยันว่าอัตถินะอัตถิแปลว่ามีหรือมีอยู่ออ่างต่อเต่าจุดทอถุงสระอินะอัตถิอชาตังอภูตังอกตังอสังคตังมีอยู่สิ่งที่ไม่เกิดไม่เป็นไม่ถูกอะไรทำไม่ถูกอะไรปรุงพระศาสดาทรงยืนยันถึงความมีอยู่ของมันดังนั้นสภาพธรรมที่เราเข้าถึงเนี่ยเป็นสภาพธรรมที่เป็นของเราแต่เดิมดังนั้นเวลาพิจารณาเนี่ยเราสังเกตไหมว่าพระพุทธเจ้าให้เราพิจารณาว่านั่นไม่ใช่ของเรานั่นไม่ใช่เป็นเรานั่นไม่ใช่ตัวตนของเราเพราะเราจริงๆคือตรงนี้นะโดยตัวอย่างตรงนี้ให้ดูจากอุปมาในเรื่องของกุมารและกุมารีที่เล่นเรือนน้อยๆที่ทำด้วยดินตราบใดที่กุมารกุมารียังมีฉันทะราคะนันทิตัณหาในเรือนน้อยๆที่ทำด้วยดินเขาย่อมเสียดายย่อมอาลัยเรือนน้อยๆที่ทำด้วยดินเหล่านั้นแต่เมื่อใดที่ฉันทะราคะนันทิตัณหาไปปราดแล้วคือหมดไปแล้วเขาย่อมไม่เสียดายไม่อาลัยเรือนน้อยๆที่ทำด้วยดินเหล่านั้นนะย่อมเรียรายกระจัดกระจายเรือนน้อยๆที่ทำด้วยดินเหล่านั้นด้วยมือและเท้าของเขาเรือนน้อยๆที่ทำด้วยดินพระองค์เปรียบเหมือนขันธ์ห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณดังนั้นจะสังเกตว่าพระองค์มักจะสอนเราตลอดว่ารูปไม่ใช่ของเธอเธอจงละมันเสียดังนั้นถึงแม้เราจะไม่ละมันเนี่ย100 ปีมันก็ละจากเราไปนะและภายใต้การที่เราคิดว่ากายนี้เป็นเรา
เมื่อกายแตกทำลายเนี่ยพระองค์จึงบอกว่าสัตตานังผู้นั้นเนี่ยจะรู้สึกว่ามีใครตายมีเราตายทั้งที่เราเนี่ยไม่ได้ตายนะพระเจ้าบอกถ้าความยึดยังมีอยู่เนี่ยเมื่อรูปตายเธอจะตายไปตามรูปเมื่อเวทนาดับเธอจะดับไปตามเวทนาเมื่อสัญญาดับเธอจะดับไปตามสัญญาเมื่อสังขารดับเธอจะดับไปตามสังขารเมื่อวิญญาณดับเธอจะดับไปตามวิญญาณแต่ถ้าเธอรู้แล้วว่าขันธ์ห้านี่ไม่ใช่เราพระองค์บอกว่าเมื่อรูปตายเธอจะไม่ตายไปตามรูปเราจะเป็นผู้รู้อยู่ซึ่งการเกิดดับของสิ่งทั้งหลายแต่ตัวมันเนี่ยไม่ได้เกิดไม่ได้ดับไปด้วยนะนี่คือสิ่งที่พระเจ้าเนี่ยต้องการให้เราถอยเข้าไปถึงตรงนี้ซึ่งมันมีอยู่ตลอดกาลอยู่แล้วเพราะว่าขันธ์ห้าเนี่ยมันไม่ใช่ของเรามันเป็นแค่ธาตุตามธรรมชาติมันไม่ใช่ชีวิตมันไม่รู้เรื่องอะไรเหมือนก้อนหินก้อนดินน้ำอากาศพวกนี้ไม่รู้เรื่องอะไรดังนั้นคนที่รู้เรื่องก็คือมีคนเดียวคือสัตตานังในขณะที่มันยังมีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูกแต่ถ้ามันหมดอวิชชาแล้ววิชาเกิดขึ้นแล้วเนี่ยก็จะเรียกว่าเป็นวิมุตติญาณทัสสนะผู้รู้ในการหลุดพ้นหรือจะเรียกว่าตถายตนังนะเป็นผู้ที่รู้อยู่ตลอดซึ่งสำนวนการแปลทั่วๆไปเขามักจะใช้คำว่าอายตนะนิพพานนะแต่จริงๆไม่น่าใช้คำตรงนั้นเพราะว่ามันไปซ้ำกับคำที่พระเจ้าให้ปล่อยวางคือคำว่าอายตนะนะเดี๋ยวเราจะสับสนว่าตกลงอายตนะเป็นสิ่งที่ต้องทิ้งหรือว่าต้องได้มาคำนี้จึงควรเรียกทับศัพท์ไปเลยศัพท์ของพระองค์ใช้คำว่าตถายตนังนะนิยามของคำว่าตถายตนังพระเจ้าก็ตัดไว้เหมือนกับวิญญาณังอนิทัสสนังคือไม่ปรากฏการเกิดไม่มีการมาการไปการจุติการอุบัติไม่มีความกว้างยาวเล็กสั้นใหญ่งามไม่งามไม่มีนะไม่มีมิติไม่สามารถบัญญัติออกมาได้ว่านี่สั้นยาวเล็กใหญ่นะอันนี้ก็คือสภาพเดิมของพวกเรานั่นเองที่พวกเราบอกว่าขันธ์ห้าไม่ใช่ของเราเนี่ยนะเราเคยถามตัวเองไหมแล้วว่าเราคือใครถ้าขันธ์ห้าไม่ใช่เราขันธ์ห้ามีอะไรมีรูปก็เนี่ยนั่งอยู่นี่เวทนาสุขทุกข์เฉยๆเราก็มีสัญญาความจำได้หมายรู้สังขารความปรุงแต่งวิญญาณความรู้แจ้งนี่เรามีหมดเลยแต่ทั้งหมดเนี่ยบอกไม่ใช่เราและเราจะต้องไม่มี5สิ่งนี้นะดังนั้นผู้ปฏิบัติเนี่ยถ้าไม่ทราบพระสูตรตรงนี้ที่พระเจ้าบอกไว้ก็จะสงสัยว่าตกลงแล้วเราคืออะไรและเมื่อไม่ทราบคำว่าสัตตานังหรือคำว่าผู้ยึดติดเนี่ยก็จะไปคิดว่าจิตเป็นเรานะซึ่งมันจะไปตรงกันกับสมณพราหมณ์เหล่าอื่นทันทีเลยที่เขาคิดว่าจิตเนี่ยเป็นของเที่ยงแท้แน่นอนไม่แปรผันจิตไม่ตายก็เลยเข้าใจผิดไปอีกว่าจิตเป็นอมตะมีซึ่งจริงๆไม่มีนะพระเจ้าตรัสชัดเจนว่าจิตตังภาเวยังสังคตะเมตังจิตนี้เป็นสังคตะคือเป็นธาตุที่มีการเกิดปรากฏเสื่อมปรากฏมีความดับแน่นอนบัญญัติเลยว่าไม่ว่าจะเป็นเวลากลางคืนหรือกลางวันสิ่งที่เรียกว่าจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างเนี่ยอื่นเกิดอื่นดับดวงหนึ่งเกิดดวงหนึ่งดับอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นจิตที่ไม่ตายไม่มีจิตถาวรไม่มีจิตเป็นของเกิดดับพระผู้มีพระภาคตรัสซ้ำๆหลายหนว่าจิตนี้เป็นละหุปริวัตตังจิตเป็นของเปลี่ยนแปลงได้รวดเร็วและก็บอกพวกเราว่าราตรียาวนานหนอท่านผู้เจริญกูนี้ถูกจิตชั่วผู้คดโกงล่อลวงเราทั้งหลายเนี่ยถูกสิ่งที่เรียกว่าจิตมโนวิญญาณเนี่ยคดโกงหลอกลวงมาตลอดการยาวนานคิดว่ามันเป็นสิ่งดีดังนั้นที่พระเจ้าตรัสว่าให้ฝึกจิตรักษาจิตคุ้มครองจิตเนี่ย
ถูกต้องนะพระองค์สอนตรงนั้นนะซึ่งนั้นคือการสอนภายใต้การที่เรายังสำคัญว่าจิตนี้เป็นเรานั่นคือในขณะที่จิตยังเป็นเราอยู่ต้องรักษาจิตให้พ้นจากทุกขติก่อนเพราะสิ่งนี้จะนำพาเราไปได้อัตภาพใหม่เราจะได้ไม่ต้องไปได้อัตภาพที่เป็นทุกขตินะนรกกำเนิดฉันเปรตวิสัยแต่ถ้าถึงที่สุดแล้วเราต้องปล่อยวางสิ่งที่เรียกว่าจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างจิตเกิดจากเหตุปัจจัยคือวิญญาณวิญญาณเกิดจากเหตุปัจจัยคือมโนมโนเกิดจากเหตุปัจจัยคืออวิชชาสัมผัสนะสัตว์ที่มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูกก็จะเข้ามาจับยึดสิ่งแรกคือมโนมโนแปลว่าใจจะมีอาการเหมือนสุริเยแสงแห่งดวงอาทิตย์ที่โน้มเข้าไปหาฉากนะพระองค์ใช้อุปมาด้วยลำแสงใช้คำว่าสุริเยนะสุริเยจึงเปรียบเหมือนมโนเมื่อพุ่งไปกระทบฉากจะเกิดรัศมีเหมือนแสงที่พุ่งไปกระทบฉากเกิดรัศมีแสงที่พุ่งมากระทบดินเนี่ยเกิดรอยแสงบนผืนดินพระพุทธเจ้าอุปมาตั้งแต่แสงทะลุช่องหน้าต่างด้านทิศตะวันออกจะปรากฏที่ไหนสาวกบอกว่าที่ฝาเรือนด้านทิศตะวันตกพระเจ้าข้าถูกต้องนะรัศมีหรือรอยแดดก็ปรากฏที่ฝาเรือนด้านทิศตะวันตกพระองค์บอกถ้าฝาเรือนไม่มีล่ะรัศมีของแสงย่อมไปปรากฏที่ดินเนี่ยเหมือนอย่างเนี้ยรอยแสงปรากฏที่ดินพระองค์ถามสาวกว่าถ้าดินไม่มีล่ะรัศมีของแสงย่อมไปปรากฏที่น้ำถ้าน้ำไม่มีล่ะรัศมีย่อมไม่ปรากฏพระองค์บอกถูกต้องฉันใดก็ฉันนั้นวิญญาณมันมีเพราะนามรูปเปรียบเหมือนฉากที่มารองรับสุริเยคือมโนที่พุ่งมาพอกระทบปั้งเกิดสัมผัสนะสัมผัสตัวนี้จึงเป็นเหตุให้มีรัศมีขึ้นมาคือวิญญาณตัวรัศมีของแสงเนี่ยพระองค์เปรียบเหมือนวิญญาณดังนั้นก่อนจะมีวิญญาณก็ต้องมีมโนก่อนจึงบอกวิญญาณเกิดมาจากมโนกระทบกับฉากคือธรรมังธรรมชาติทั้งหลายนะเมื่อกระทบกันจึงเกิดมโนวิญญาณเกิดวิญญาณขึ้นดังนั้นวิญญาณจึงเกิดเพราะเหตุปัจจัยเป็นธรรมชาติที่มีการเกิดปรากฏจากวิญญาณจะพัฒนาไปเป็นจิตพระองค์จะเปลี่ยนอุปมาจากแสงกระทบฉากเป็นเมล็ดพืชกับผืนนาเมล็ดพืชกับผืนนาเมล็ดพืชพระองค์เปรียบเหมือนวิญญาณนะผืนนาเปรียบเหมือนฉากนะที่แสงไปกระทบแต่เปลี่ยนเป็นผืนนานะเป็นธาตุอันเป็นที่ตั้งของวิญญาณที่ตั้งของเมล็ดพืชนะก็จะมีกี่ธาตุ4ธาตุนะรูปเวทนาสัญญาสังขารเปรียบเหมือนปฐวีนะเมล็ดพืชเปรียบเหมือนวิญญาณมีที่ตั้งระหว่างที่วิญญาณได้ที่ตั้งคือเมล็ดพืชได้ที่ตั้งแล้วเมล็ดพืชกำลังจะงอกเป็นต้นระหว่างนี้จิตเกิดจิตก็คือเปรียบเหมือนลำต้นที่ออกจากเมล็ดพืชนะดังนั้นจิตกับวิญญาณเหมือนและต่างกันอย่างนี้เราจะว่าเมล็ดพืชกับต้นไม้ต่างกันไหมล่ะต่างก็ต่างอย่างนี้เหมือนก็เหมือนอย่างนี้นะมันก็คืออันเดียวกันนะต้นพืชก็ออกจากเมล็ดขึ้นมาดังนั้นขณะที่เมล็ดพืชเนี่ยมีที่ตั้งเนี่ยพระองค์เรียกเมล็ดพืชหรือวิญญาณนั้นว่าปาตุภาโวปรากฏพบและถ้าเมล็ดพืชเนี่ยมันเริ่มงอกขึ้นเนี่ยพระองค์จะเรียกเมล็ดพืชนั้นว่าปาตุภูตังคือวิญญาณเนี่ยได้ปรากฏความเป็นนะ
ระหว่างที่วิญญาณปรากฏพบคือมีที่ตั้งกับวิญญาณได้ความเป็นปาตุภูตังเนี่ยปฐมังจิตตังอุปนังจิตเกิดดังนั้นจิตเป็นของเกิดเป็นธรรมชาติที่เกิดจิตอมตะไม่มีนะนั้นให้เราทราบความจริงอย่างนี้ดังนั้นพระสูตรพวกนี้จะรวบรวมอยู่ในผังจิตมโนวิญญาณแล้วก็ผังวิญญาณ4ระดับซึ่งวันนี้นำมาแจกให้พวกเราด้วยนะพวกเราจะได้ทราบขั้นตอนการเกิดขึ้นของจิต ดังนั้นพระองค์จึงตรัสว่าสิ่งที่เขาเรียกกันว่าจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างนั้นดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปทั้งกลางคืนและกลางวันไม่มีหยุดนิ่งสัจจะความจริงตรงนี้จึงปรากฏแก่เราเมื่อเราตรวจสอบด้วยการนำจิตมาอยู่กับอารมณ์อันเดียวเราก็เห็นว่าจิตเราเปลี่ยนตลอดเลยเดี๋ยวคิดโน่นคิดนี่คิดนะนั่นแหละทุกการเปลี่ยนแปลงคือการเกิดดับของจิตดังนั้นจิตเกิดดับรวดเร็วมากตลอดเวลาพระองค์จึงบอกว่ามันเป็นละหุปริวัตตังละหุแปลว่าเบาเร็วปริวัตตังแปลว่าเปลี่ยนแปลงจิตนี้เป็นของเปลี่ยนแปลงได้รวดเร็วมากแม้จะอุปมาก็กระทำได้มิใช่ง่ายอุปมาของพระองค์จึงใช้แสงกับฉากรัศมีของแสงที่ฝาเรือนกับรัศมีของแสงที่ดินปรากฏที่ดินเวลาแสงแดดส่องมาปุ๊บแล้วรอยแดดเกิดที่ฝาเรือนจากนั้นพอเราเอาฝาเรือนออกแล้วรัศมีไปเกิดใหม่ที่ดินมันเปลี่ยนเร็วไหมเร็วมากมองไม่ทันนะเคยคำนวณกันคร่าวๆประมาณ1 ใน 300 ล้านวินาทีด้วยความเร็วของแสง 186,000 ไมล์ต่อวินาทีนะหารระยะห่างของฝาเรือนชาวบ้านทั่วๆไปกับผืนดินนะนี่คือความเร็วของการเปลี่ยนแปลงของการเกิดดับของจิตมโนวิญญาณดังนั้นขณะที่โยมเนี่ยเฝ้าดูลมหายใจเนี่ยจ้องดูอยู่นะอย่าเปลี่ยนนะอย่าเปลี่ยนนะสั่งมาเลยนะมันเปลี่ยนปุ๊บไปเนี่ยเราไม่ทันมันนะเร็วมากนอกจากเราจะฝึกละความเพลินเรื่อยๆช่วงมันเปลี่ยนแป๊บไปเนี่ยไม่ทันไปจนกระทั่งคิดเรื่องใหม่แล้วก็เพลินไปกับเรื่องใหม่สักพักหนึ่งเพิ่งมารู้ตัวทำยังไงจะให้ทันรอยต่อตรงเนี้ยพระเจ้าบอกให้ละความเพลินดังนั้นเราต้องละความเพลินไปเรื่อยๆกำลังอินทรีย์ตรงนี้จะเข้มแข็งขึ้นความเพลินเราจะสั้นลงที่สุดแล้วพระเจ้าตั้งเป้าให้อะไรให้เร็วดุจกระพริบตาหรืออุปมาที่สองเร็วประดุจบรุษดีดนิ้วปุ๊บนะอารมณ์ต้องดับดีใจมาดีดนิ้วปุ๊บต้องหายเสียใจมาดีดนิ้วปุ๊บต้องหายทุกมาดีดนิ้วปุ๊บต้องหายแล้วตั้งอยู่กับลมหายใจพระองค์จะเรียกผู้นี้ว่ามีอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศดังนั้นเราก็ตั้งเป้าทำให้ความเพลินเนี่ยสั้นลงเรื่อยๆนะซึ่งก็อยู่ที่กำลังความเพียรของพวกเราบางคนอาจจะปีหนึ่งหรือหลายปีหรือหลาย10 ปีแต่ถึงแม้เราจะใช้ทั้งชีวิตจนตายก็ไม่ได้เป็นปัญหา ไม่น่าเสียดายเวลาของชีวิตเพราะทุกครั้งที่เราเดินมรรคตรงนี้เราไม่มีวันสูญเปล่าพระเจ้าบอกทุกขณะแห่งการกระทำได้ผลตลอดได้ผลคืออะไรเราจะได้นิสัยในการทิ้งภพทิ้งอารมณ์นั่นเองนิสัยนี้จะถูกสั่งสมไปเรื่อยๆในสัตตานังผู้นั้นดังนั้นเราจะได้นิสัยในการทิ้งภพนิสัยตรงนี้จะไปส่งผลตอนกายแตกทำลายเมื่อกายแตกทำลายปุ๊บเนี่ยนะเราผู้ยังเป็นสัตตานังยังไม่สิ้นอาสวะดีก็จะเกาะมโนดวงใหม่ขณะเกาะมโนดวงใหม่มโนกำลังโน้มเข้าไปหาภพใหม่ตอนนี้แหละนิสัยนี้จะเริ่มทำงานเรา
ชำนาญหรือฝึกมาได้เข้มข้นขนาดไหนถ้าเราทำได้ดีมากเราก็จะเป็นอันตราปริภายีพวกที่1ย่อนลงมาหน่อยเป็นพวกที่2ย่อนลงมาเป็นพวกที่3ก็คือขณะที่เกาะมโนปุ๊บมโนกำลังโน้มไปปุ๊บดับได้ย่อนลงมาอีกโน้มไปนิดนึงดับย่อนลงมาอีกโน้มไปเกือบจะถึงภพใหม่แล้วดับทันอินทรีย์อ่อนลงมาอีกแตะภพใหม่ดับทันพวกแต่ภพใหม่ดับทันเนี่ยเรียกว่าอุปหัจจะปรินิพพายีพอแตะภพรู้ตัวอุ้ยมีภพใหม่แล้วทิ้งเหมือนเราเนี่ยอยู่กับลมหายใจปุ๊บหลุดไปคิดพอคิดปุ๊บรู้ความคิดปุ๊บเราทิ้งเลยเนี่ยอุปหัจจะปรินิพพายีนี่นิสัยนี้มันจะตามเราไปนะอริยทรัพย์สั่งสมไปเรื่อยๆนะถ้าอ่อนลงไปอีกก็จะก่อให้เกิดภพใหม่นิดนึงเหมือนเราเผลอไปคิดนิดนึงรู้ตัวปุ๊บดับพวกนี้จะเรียกว่าอสังขาระปรินิพพายีเหมือนสะเก็ดไฟที่ปลิวตกลงไปบนกองหญ้ากองไม้แล้วเกิดกองไฟกองเล็กๆลุกโผล่ขึ้นแล้วดับไปนะอินทรีย์อ่อนลงมาอีกก็จะเป็นพวกที่สะเก็ดไฟตกลงไปที่กองหญ้ากองไม้แล้วลุกเป็นไฟกองใหญ่ขึ้นแล้วดับเรียกว่าเป็นสสังขาระปรินิพพายีก็ยังปรินิพพานอยู่ดีแต่นั้นพวกนี้ปรินิพพานหมดนะเรียกว่าปรินิพพานในระหว่างคืออันตราปรินิพพายีมี3ประเภทอุปหัจจะปรินิพพานเมื่อกระทบภพใหม่ปรินิพพานเมื่อก่อกำเนิดในภพใหม่สั้นๆนิดหนึ่งแล้วก็ปรินิพพานปรินิพพานเมื่อก่อกำเนิดในภพใหม่นานขึ้นอีกนิดหนึ่งเหมือนกองไฟใหญ่ที่ลุกโผล่ขึ้นแล้วก็มอดดับไปนะพวกนั้นสสังขาระปรินิพพายีสุดท้ายอินทรีย์อ่อนสุดที่ยังไงเราก็ได้ก็คืออุทธังโสโตอกนิทคามีสะเก็ดไฟตกลงไปแล้วลุกไหม้กองหญ้ากองไม้ลามไปสุดชายเขาจดชายน้ำสุดภูมิภาคหน้าลื่นลมก็คือโยมต้องไปใช้ชีวิตในสุทธวาสชั้นอกนิฏฐาแล้วหลังจากตายก็จะปรินิพพานนะอันนี้พระเจ้าก็จะตรัสไว้ในเรื่องของปุริสคติ7คติ7แบบของผู้ที่สิ้นสังโยชน์5ผู้ที่เดินมรรควิธีตรงนี้นะอย่างที่พระองค์บอกว่าผลที่เธอหวังได้คืออรหัตผลถ้าไม่ได้อรหันต์ในทันทีก็จะได้เป็นอนาคามีนะหรือว่าถ้าไม่ได้อรหัตผลก็จะเป็น1อันตราปรินิพพายีอุปหัจจะอสังขาระสสังขาระอุทังโสโตอกนิทคามีนะได้คติอย่างนี้เพราะนั้นการละนันทิเป็นสิ่งที่นะเป็นประโยชน์ต่อเรามากมายนะให้เราพยายามฝึกละนันทิเรื่อยๆแต่ละนันทิแล้วอย่าลืมกลับมาที่เสาเขื่อนเสาหลักนักปฏิบัตินะทำไปมักจะลืมนะตัวเองก็เป็นทำไปโอ้โหสนุกกับการละนันทิละยิ่งเร็วจีเลยยิ่งนึกว่าเราเก่งแบบฆ่ากิเลสได้จริงๆฟุ้งตามมันไปแล้วก็เหนื่อยเองนะผลที่สุดโถเอ้ยไปตามมันทำไมเสียเวลากลับมาอยู่กับเสาเขื่อนเสาหลักอยู่กับลมหายใจเพราะเราลืมลมหายใจแค่นั้นเองนี่พอเข้าใจตรงนี้มันก็ง่ายแล้วเราก็เป็นผู้ที่อยู่สงบได้นะไม่ต้องฟุ้งไล่ตามนานๆฟุ้งทีก็ปุ๊บค่อยละทีละเสร็จแล้วปุ๊บต้องรีบกลับมาที่เสาเขื่อนเสาหลักนะสังวรสำรวมอินทรีย์ผู้สำรวมอินทรีย์คือผู้ไม่ประมาทผู้ประมาทคือผู้ไม่สำรวมอินทรีย์ดังนั้นถ้าหลุดเคลื่อนออกไปนี่ไม่สำรวมประมาทแล้วถ้าอยู่กับเสาเขื่อนเสาหลักไม่ประมาทความไม่ประมาทผู้เจ้าบัญญัติ
ไว้เป็นคำสุดท้ายก่อนปรินิพพานและจัดเป็นยอดของกุศลธรรมทั้งหลายว่ากุศลธรรมทั้งหลายไม่มีอะไรสูงสุดกว่าความไม่ประมาทเปรียบเหมือนตัวเรือนก็คือยอดของเรือนอยู่สูงสุดกว่าตัวเรือนทั้งหมดเปรียบด้วยพระราชาก็เปรียบด้วยพระเจ้าจักรพรรดินะอยู่สูงที่สุดเลิศที่สุดดีที่สุดก็ยังมีพระสูตรเกี่ยวกับเหตุการณ์ตรัสรู้อีกเยอะพอสมควรไว้จะรวบรวมไปเรื่อยๆนะเราก็จะได้ทราบเหตุการณ์ว่าที่เนรัญชลาเนี่ยผู้เจ้าเจออะไรบ้างนะที่กรุงกบิลพัสนะเมืองของพระองค์เนี่ยพระองค์ได้กลับไปโปรดพระญาติอย่างไรบ้างนะเจอกับสักยะมหานามะสอนอะไรบ้างความเป็นโสดาบันอย่างไรนะเราก็จะได้ทราบนี่เราก็แบบโชคดีมีแอปพลิเคชันมีโปรแกรมตัวเนี้ยที่มันสแกนหาให้ทั้งพระไตรปิฎกได้เสิร์ชนะคำที่เราต้องการสืบค้นนะก็ทำให้เราเหนื่อยลดลงไม่งั้นเราก็ต้องเปิดทีละหน้าเปิดหนังสือทีละหน้าเพื่อหาคำศัพท์นี้แล้วก็รวบรวมซึ่งแต่ก่อนก็ใช้แบบนี้แหละนะใช้แบบนี้อยู่นานกว่าจะมีคนที่มาทำตรงนี้ให้ก็ทำให้เราได้สะดวกขึ้นเยอะนะและทำให้สืบค้นข้อมูลได้ครบถ้วนขึ้นนะก็เป็นประโยชน์ต่อการเปิดธรรมที่ถูกปิดนะในคำของพระศาสดาเราก็จะได้ทราบสัจจะความจริงต่างๆอีกมากมายซึ่งพระปัญญาของพระผู้มีพระภาคเนี่ยไม่มีจบนะกว้างขวางมากสิ้นชีวิตอาจารย์ก็ยังมีรายละเอียดอีกมากมายแม้พระสารีบุตรเองอัครสาวกเบื้องขวาเป็นอรหันต์ก็ยังบอกว่าข้าพระองค์สำเร็จในธรรมะของพระผู้มีพระภาคเพียงบางส่วนเท่านั้นนะ โอ้โหนี่คือเปรียบเทียบภูมิปัญญาของพระผู้มีพระภาคไม่มีประมาณก็ให้เราได้ทราบไว้นะดังนั้นการหาความรู้ของเราก็ขอให้ค้นลงไปในพุทธวจนะนะแล้วเราก็จะสามารถเปิดธรรมที่ถูกปิดได้ในทุกเรื่องนะที่เราสงสัยและเราอยากจะรู้อยากจะทราบสัจจะความจริงที่เป็นอากาลิโกนะสำหรับวันนี้ก็คงฝากข้อธรรมให้กับพวกเราไว้เพียงเท่านี้ก่อนเพื่อให้พวกเราได้ไปอิสระตามสมัยนะเผื่อใครจะเดินจงกรมนั่งสมาธินะหรือบำเพ็ญเพียรภาวนาต่อก็จะได้มีเวลาเพราะการฟังธรรมแล้วพระผู้มีพระภาคให้หลีกไปอยู่ผู้เดียวแล้วก็นั่งคูบัลลังก์ตั้งกายตรงดำรงสติมั่นนะหรือว่าเดินจงกรมนะสลับนั่งไปเรื่อยๆไม่ต้องไปทรมานร่างกายอะไรมากมายนะทรมานใจของเราที่มันอยากจะไปคิดไปนึกเรื่องใดแล้วก็ฝืนมันอันเนี้ยได้กำลังเยอะได้คะแนนเยอะเป็นการเพาะบ่มอินทรีย์โดยตรงนะก็ฝากข้อธรรมให้กับพวกเราไว้เพียงเท่านี้ก็ขออนุโมทนากับพวกเราทุกคนที่ได้มาสั่งสมสุตตะในคำของตถาคตมากระทำกิจเนื่องด้วยการฟังกระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นผู้สูตรแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิก็ขอให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยพวกเราได้รับอานิสงส์ตามที่พระผู้มีพระภาคได้ทรงบัญญัติไว้แล้วทุกประการนะรวมทั้งผู้ที่ได้ปาริจาริยานุตริยะคือการบำรุงที่ประเสริฐนะได้มาประพฤติธรรมธรรมจริยายะประพฤติสม่ำเสมอสร้างกุศลทำบุญนะก็ขอให้ได้รับผลใหญ่และอานิสงส์ใหญ่ตามที่พระผู้มีพระภาคได้ทรงบัญญัติไว้แล้วทุกประการให้ได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จมรรคผลนิพพานในอนาคตการอันใกล้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อร่วมกันเผยแผ่พุทธวจนะ